ฝนตกพืชไหลเด้พี่น้องเอ้ยว่าเนี่ยฝนตกพี่น้องโอเคหูแล้วทีตอนที่เราออกมามันแดดอยู่มหอนหน้าฝนตกไหมครับผมว่าเสียวเลยเครื่องน้อยมาเรียนง่ายอย่างที่ว่ามันคุ้มเข่านะพี่น้องครับมันคุ้มเข่าที่รีออกแค่น้อยนะครับแต่ว่าบางช่วงแล้วอากาศไม่เตรียมใจเกาเลยสตีนมากครับว่าจะมออกงานจะน้อยบริเห็นบริออกงานดูหรอกครับเครื่องตัวนี้เกากำลังมือมานั่งหาเทียเครื่องมีปัญหากันที่ได้แก้ไขตรงที่ครับโอ้หลังคาของเราเขาได้ซ่อมอยู่พี่น้องเลยนี่ลักเกินว่ากระท่อมเสี้ยสั่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวเป็นการขายเวลาในตัวครับพี่น้องเดี๋ยวดีคลิปเกี่ยวกับตอบคำถามไปหน่อยครับเพราะว่ามันออกไปงานบ่อยดอกฝนมันตกอยู่แต่ว่ามันก็ใกล้จะยุติโตแล้วครับเริ่มที่คอยลงเรื่อยๆแล้วเริ่มลงเม็ดปกแป๊กแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมจะตอบคำถามครับพี่น้องตอบคำถามเขาสงสัยมากนะโอ้เดี๋ยวเอานี่ก่อนเขาสงสัยว่านิ้วมือนิ้วก้อยเนี่ยนะครับนี่นิ้วก้อยว่านิ้วก้อยทำไมมันงอเขาว่านิ้วก้อยเจ้าคืองอแท้นี่ไหมพี่น้องเห็นปะนี่นะคืองอเนี่ยมันเบี่ยงคืองอเจ้เวลาผมสวัสดีตอนจบคลิปมันบอกพี่น้องมันที่เป็นลักษณะนี้เนาะมันที่เป็นงอๆบางทีแมนบ่โอเคเห็นปะขันห้องบังคับบางทีก็ได้ครับแต่ว่ากับบ่ถึงกับตรงนะครับเป็นว่าก็ยังมีงออยู่หน่อยนึงอยู่บ่นี่มันเบี่ยงคืองอเจ้คือว่ามันเป็นกรรมพันธุ์นะครับเป็นกรรมพันธุ์คือแม่ผมนั่นนิ้วก้อยมันงอแล้วก็งอข้างขวาน้ำครับเอานี่ผมกับนี่กับข้างขวาเนาะก็งอข้างขวาครับแม่กับงอน้องสาวผมกับงอพี่ชายผมกับงอพี่น้องมาหอดผมก็ยังงออีกครับตระกูลงอครับมาที่นี่คันเป็ดเห็นตรงไหนวะนะครับนี่คือว่าผมเป็ดมันตรงแล้วตรงในซ้ำมีอะไรพี่น้องบ่ตรงไปกว่านี้หรอกครับคันเอามือบิดมือบิดก็ได้อยู่ครับนี่ก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่แต่ว่าคันปล่อยปั๊บมันก็สีเหลืองงอแล้วคันเขาบ่ตั้งใจแน่มันสิงออัตโนมัติเลยเห็นป่ะสมมติว่าเขาบ่ตั้งใจเรื่องนิ้วมือเห็นป่ะล่ะมันสิงออีกมาเลยเห็นป่ะครับคันเขาบ่ตั้งใจเบิ่งมันคันเขาตั้งใจสิเบ็ดมันก็สิตรงกันมาหน่อยนึงครับนี่ล่ะคือเหตุผลว่าทำไมนิ้วก้อยผมถึงงอครับนี่คือกรรมพันธุ์อันนี้ตอบไปแล้วเนาะโอเคแต่ว่าบ่แม่นงอแต่เดียวก้อยเลยพี่น้องอันย่างอื่นก็งอกันเนี่ยเอียงนะอันนั้นแหละงอกันครับวันนี้คำถามต่อไปครับเดี๋ยวเอากระดาษขึ้นรูปอ่านก่อนมันเลื่อมเขียนมาอยู่พี่น้องพี่เต็มกระดาษเลยพี่ว้าวตอบประเมินดอกขั้นตอบพวกนี้กับพวกนี้คลิปเป็นชั่วโมงเลยคลิปผมจะตอบอีกตอบอีกคำถามเดียวพ่อครับเขาสงสัยมาดูแล้วเขาว่าพี่ตาเจ้ามันเอียงบ่เขาว่าผมว่ามันเอียงอยู่น้อยนึงอยู่เด้ตาผมน่ะเดี๋ยวผมสิผมสิขยับไปใกล้ๆผมสิตีตาไปใกล้ๆเลยครับตีตะยานผมว่าอันนี้ผมสิแนมไปข้างบนจุดมันนี่แนมด้านซ้ายพี่น้องแนมด้านซ้ายมันนี่แนมด้านขวาครับแต่ซอบมันเอียงแห้งสำหรับเซลล์ผมว่ามันเอียงอยู่หน่อยนึงเนาะจะบ้าบ่โอเคพี่น้องกับประมาณนี้ครับตาผมครับแต่ว่าบางทีมันก็เอียงแห้งกับมีเลยบางทีนะมันแล้วแต่ลูกตาครับพี่น้องลูกตาแม่นพอเป็นแมวผมเนาะมันก็แล้วแต่มันสิไปยังไงนะครับนะครับคือพี่บ้าเนาะโอเคครับที่มาเบิ้งไอ้ที่ผมเขียนไว้ว่ามันหลายสำหรับอันนี้ผมเขียนมากแค่ครึ่งนึงเท่าครับที่ว่าได้คำถามใน YouTube นะพี่น้องอันนี้แค่1 ใน 10เท่านั้นเองหลายแห้งเขาถามมาอย่างนี้พี่น้องเขาอยากให้ผมมีคลิปเกี่ยวกับอย่างนี้นี่ผมเขียนไว้ครับกับซิมี่เขาถามว่าคลิปเกี่ยวกับเครื่องนะว่าเครื่องน้ำหนักเบาหรือเครื่องเนี่ยนะพี่น้องเนี่ยหรือเครื่องเนี่ยเขาจะคู่ว่าหรือเครื่องเนี่ยหรือเครื่องรุ่นยังแล้วแต่ที่ผมใส่นะน้ำหนักเบาหรือว่าหนักใส่งานดีกว่ากันทีเขาอยากให้ผมนำคลิปแล้วก็บอกรายละเอียดยิบเลยครับว่าท่านแล้วก็ข้อที่2เขาก็จะคู่เกี่ยวกับบาเลยบาผมเรียบกับบาฟันเฟืองมันเป็นยังไงอยากให้ผมเห็นไรอยากให้ผมเห็นเบิ้งครับบาเรื่อยนะ
แล้วก็วิธีการเก็บรักษาเครื่องที่ไม่ได้ใช้นานๆครับแล้วก็เรื่องยังอีกเรื่องวิธีการโอ้อันนี้ผมเฮ็ดไปแล้วครับเรื่องกับเชือกเฮ็ดไปแล้วเชือกแล้วก็มีเอาโรดิแจ็คมาขับลุยปลายไปเบื้องแน่ยี่แจ็ครอเล็กกันนะเซนเทเลอร์นะครับ เขาจะเบื้องเขาว่ามันแปลกจากเบื้องของแปลกๆนะแล้วก็ให้ผมแนะนำวิธีการขึ้นต้นไม้อีกหลายๆรูปแบบเขาจะคู่นะครับอันที่ผมนำเสนอไปมันก็มีอยู่ประมาณ2รูปแบบเนาะครับเขาอยากให้ผมเฮ็ดอีกนะวิธีล่างครับโอ้เครื่องสตินตัวนี้แหละตัวที่ผมยกเมื่อกี้นะสตินในเมตร180ก็ยังพันเห็นเนาะล่างครับโบเนาะพี่น้องแล้วก็มีเขาจะคู่ว่าทาง2ลิตรทางน้ำมันเขาเนี่ยมันมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับทางลูกเดินกันเขาจะคู่แล้วก็อยากให้ผมไปขอหัวต้นมะขามให้เบิ้งเนี่ยครับว่าต้นมะขามหัวให้อยู่ไหมเฮ้ยฝ่าห้องเดี๋ยวอีกแป๊บนึงครับเดี๋ยวสิปิดคลิปแล้วเสียวแล้วก็คลิปเกี่ยวกับเอาเลยเครื่องมะพร้าวหมูตีไม่ผ้าหมูนะพี่น้องว่ามันมีหลักการอยู่ไหนมันถึงจะผ้าไม่สวยนะครับประมาณนี้แล้วก็ต่อมาก็มีเทคนิควิธีอันเดียวกันครับวิธีผ้าไม้อันเดียวกันกับผ้าหมูเนาะแล้วก็มีให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในเขตบ้านผมใกล้ๆบ้านผมนี่นะครับอำเภอผมนี่นะว่ามีหม้องใดแน่ไปเที่ยวนะครับแล้วก็จะฟังเรื่องร้อนๆเรื่องผีๆที่นะ เงินไหลแล้วก็เขาอยากให้เอาเครื่องฮาร์เวสกับเครื่องล็อบบินแข่งกันในเมืองอีกรอบนึงให้ใส่บาร์เดียวกันส่วนเดียวกันเขาว่าสั้นโอเคมาลองเบิ้งแล้วก็มีเขาให้เอา5 เวทมาแข่งกันกับอาโตหรือว่าอาโตเดียวไหนบ้างไหมครับเขาจะเบิ้งว่าตัวไหนมันสีแห้งกว่ากันนะครับแล้วก็มีวิธีการแนะนำความปลอดภัยในการใช้รถยนต์ทำอย่างไรป้องกันแบบไหนประมาณนี้แล้วก็อยากให้สอนภาษาอีสานถ่ายคลิปทุกคลิปเลยครับท่านหมายถึงว่าพอคลิปจบปุ๊บกับถ่ายคลิปเขาอยากให้เป็นภาษาอีสานวันละคำประมาณนี้นะครับพวกหมายเขานะแล้วก็เขาจะเบิ้งลักษณะของโซ่ขาดตอนเลยไม้ว่ามันขาดนี่มันถีกระเด็นไปแบบใดๆครับเป็นอันตรายบอประมาณนี้ครับแล้วก็มีอันนี้นิ้วก้อยนิ้วก้อยเป็นอะไรนี่อันนี้ผมตอบในคลิปไปแล้วเนาะโอเค แล้วก็เขาอยากให้ผมเอาเครื่องอาโตหรือว่าอาโตนี่มาพาใหม่เบิ้งครับเขาจะเบิ้งว่าเป็นยังไงครับแล้วก็มีอยากให้รีวิวพวกเครื่องตัดหญ้าพนะว่าแล้วก็เมื่อแล้วมีแค่นี้แหละครับประมาณนี้ละที่ว่าผมโจทย์มาจากในคอมเมนต์ YouTube นะครับพี่น้องพี่น้องคลิปนี้เอาแค่นี้นะครับผมว่าเดชสันได้2 ที่โมเมนต์ตัวนี้มันดีฟาดไปหา6 ที่เราเนี่ยครับแล้วก็ฟ้าท้องตรึมอยู่พี่น้องเสียวด่ากันได้พี่น้องเนี่ยครับลูกเมียขั้นนี้อยู่เนาะเห็นว่าก็ได้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับนั่นเห็นไหมพี่น้องมีก้อยเริ่มง่อยแล้ววันเดียมไหนง่อยนั่นเลยสวัสดีครับ